สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Honda Civic FC นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อแท้เรนโซ่นะครับรัดด้วยยางโยโกฮาม่า225 40 18นะครับทรงเดิมไม่โหลดนะครับคันนี้ล้อจะเป็นสเปคขอบ18กว้าง8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับเดี๋ยวลองดูความล้นด้านหน้าก่อนนะครับคันนี้มีชุดแต่งช่วยนะครับทำให้ล้อเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะไม่ล้นเลยนะครับด้านหน้านะครับนี่นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไม่ล้นเหมือนกันพอดีซุ้มเช่นกันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูล้อใกล้ๆนะครับตอนนี้ให้ดูความสูงดีกว่าส่วนของด้านหลังนะครับความสูงที่ผมสามารถเอานิ้วมือสอดได้ตอนนี้คือหลวมๆคือ 3.5 นะครับ3นิ้วมือครึ่งนะครับกับยาง225 40สเปคเดิมโรงงานไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ด้านหลังดูในส่วนของด้านหน้าครับ 3.5 3นิ้วไม่ถึง 0.5 นะด้านหน้าทิ่มกว่าด้านหลังประมาณ 0.1 0.2 เนี่ยประมาณนี้ครับน้อยมากครับนี่คือส่วนของด้านหน้านะครับความสูงประมาณนี้ผมพาไปดูล้อใกล้ๆดีกว่านะครับอันนี้มาดูในส่วนของล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อเลนโซ่สีดำด้านนะครับเป็นล้อแท้เลนโซ่ไดนาจาร์เตอร์นะครับขอบ18กว้าง8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับแล้วก็รัดด้วยยางโยโกฮาม่ารหัส AE51 นะครับตัวนี้เป็น Blue Earth GT นะครับดอกยางจะลายเรียบๆนะดอกยางลายเรียบๆนะครับผมตัวล้อจะเป็นสีดำด้านทรงก้ามปูนะครับเป็นลาย BBS นะครับเป็น5แยกเป็นก้ามปู5ก้านนะคู่นะครับสีดำด้านทั้งตัวเป็นล้อแท้เลนโซ่นะครับขอบ18กว้าง8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับตัวนี้ล้อเปล่านะครับอยู่ประมาณ 26,000 นะครับยางอยู่ประมาณเส้น 5,500 นะครับล้อพร้อมยางมีโปรโมชั่นนะครับลองสอบถามเข้ามาได้นะมีฝากลางให้นะครับแล้วตอนนี้ก็ใส่ฝาเบรกแดงนะครับให้มันสวยงามนิดนึงนะครับสวยจัดเลยนะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับเดี๋ยวไปดูรถทั้งคันอีกรอบนะครับโอเคนะครับผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้อยู่นะครับสนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับสวยจัดเลยนะครับคันนี้โชคเดิมนะครับเปลี่ยนแต่ล้อยางอย่างเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวไปตั้งศูนย์เพิ่มนะครับประมาณนี้ตัวล้อนะครับ 26,000 นะครับยางเส้น 5,500 นะครับล้อพร้อมยางมีโปรโมชั่นนะครับสอบถามเข้ามาเทิร์นล้อเดิมได้เลยนะครับสวัสดีครับ0945409999นครทรัพย์ยางยนต์ครับผม